วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเก็บขยะลักโลกในรั้วมหาวิทยาลัยไปกันเลยอันนี้เราก็กำลังเดินนะคะตรอกแตกไปกันเลยตอนนี้เราก็กำลังจะไปหน้าคอนโดนะคะ